สวัสดีครับเจ็ดเป็นเนอร์เมื่อเป็นเครื่องเล่นผมสั่งจากอาซาด้ามานะครับก็ราคา85 บาทรวมผมจะซื้อ9 บาทเป็น124 บาทครับก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นแค่หมดเลยแค่นี้ผมบอกว่ามันจะหรือว่าช่วยในการเรื่องสมาธิอะไรเงี้ยมันวัดจากเวลาแล้วนะครับมันจะได้1 นาที 30 วิเป๊ะๆเลยนะครับมันเป็นพลาสติกหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับกัดผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหล็กหรือว่ามันเป็นพลาสติกมันหนักมันมีน้ำหนักเหมือนกันเนี่ยนี่มันมีไอ้เล่นอะไรนึ่งกับเล่นแบบโอ้จบการรีวิวเพื่อนนี้ครับสวัสดีครับ